Thai PBS Podcast. View the world via the voice.ใจด้วยปอดเหมือนคนวานเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้เลยท่านข้าจะจำไว้วานไม่ใช่ปลาไหนมาทักทายข้าด้านหน้าข้าหน่อยสิไปอยู่ข้างหลังอย่างนั้นข้ามองเจ้าไม่เห็นตัวข้ายาวตั้ง 20-30 เมตรหนักเป็นร้อยตันนะจะไปมองเห็นเจ้าได้ยังไงล่ะปลาจิ๋วอย่างข้าจะว่ายไปถึงด้านหน้าท่านก็ใช้เวลานานอยู่ระหว่างนี้ร้องเพลงกล่อมข้าไปเรื่อยๆนะข้าชอบเสียงท่านมันทำให้ข้ารู้สึกเหมือนกับว่าข้าเป็นปลาในทะเลเพลงแหมมีความสุขยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเจ้าเนี่ยประหลาดจังช่างไม่กลัวข้าเอาเสียเลยได้ร้องให้อีกทีก็ได้ก่อนอื่นขอคุยโวสักนิดข้านี่สามารถร้องดังจนได้ยินไปไกลทั่วท้องทะเลเป็นพันกิโลเลยนะว้าวร้องได้ดังไปไกลมากเอาล่ะจะเริ่มว่ายจากหางของท่านไปทางหัวของท่านแล้วนะงั้นข้าก็จะร้องเพลงกล่อมเจ้าไปฉันชอบร้องเพลงก้องกังวานไกลแสนไกล
ล่อมทะเลยามคลื่นครวญคลั่งให้เธอฟังได้ยินหรือเปล่าโดดเดียวใดจะได้คลายหากลำพังกลางมหาสมุทรลึกสุดใจร้องจนเป็น10รอบแล้วเนี่ยยังว่ายมาไม่ถึงอีกหรอถึงแล้วท่านโหยไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะเนี่ยปลาจิ๋วอย่างข้าตัวเล็กแค่3เซนติเมตรเองว่ายมาได้ขนาดเนี้ยเพื่อจะได้มาเห็นหน้าท่านชัดๆเลยนะเนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีนะท่านเจ้านี่ช่างประหลาดแปลกผิดไปจากปลาเล็กตัวอื่นๆที่กล้าเข้ามาใกล้ข้าวานผู้ยิ่งใหญ่เกิดมาได้กี่วันล่ะเจ้าน่ะน่าจะสักสัปดาห์เดียวนะท่านว่าแต่ถามทำไมหรือเป็นเกียรติของข้าจริงๆที่ท่านถามเรื่องข้าอย่างสนใจมิน่าแล้วนี่หลงฝูงออกมาหรือไงก็ประมาณนั้นแหละท่านแต่ไม่ต้องกลัวเพราะข้าไม่กลัวข้าคิดว่าข้าดูแลตัวเองได้ท่านก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะข้าน่ะดูแลตัวเองได้หาอาหารกินเองได้ แม้พูดถึงอาหารชักอยากจะกินอาหารขึ้นมาแล้วสิเพื่อมิตรภาพของเราที่ได้รู้จักกันในวันนี้ข้าจะไปหาอาหารมาให้ท่านกินว่าแต่ท่านชอบกินอะไรล่ะทำไมไม่ตอบล่ะท่านแล้วท่านจ้องหน้าข้าทำไมอ่ะคงไม่เคยมีใครบอกเจ้าในช่างอ่อนต่อโลกจริงๆอาหารของข้าก็คือปลาเล็กๆอย่างเจ้านี่ล่ะฮะไม่นะไม่จริงใช่ไหมนี่ข้าอุตส่าห์ว่ายมาหาท่านเพื่อมิตรภาพของเรานะแต่ท่านกลับจะกินข้าเนี่ยหรอแล้วท่านจะอิ่มได้ยังไงข้าตัวเล็กจิ๋วกันไปท่านอย่ากินเลยรู้ไว้ซะข้าเนี่ยกินปลาจิ๋วๆอย่างเจ้ากินแพลงต้อนกินเคยนะไม่ใช่กุ้งเคยตัวเล็กๆแค่เซนเดียวเล็กกว่าเจ้าอีกถ้ากินให้อิ่มจริงๆข้ากินได้เป็นตันเลยนะข้าขอกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ด้วยใจเริ่มกลัวตายข้าไม่น่าว่ายมาหาความตายเลยไม่เคยได้ยินคำนี้หรือไงปลาใหญ่กินปลาเล็กเคยแต่เอ๊ะก็ท่านว่าท่านเป็นวานไม่ใช่ปลายังไงล่ะยังจะมาตลกข้าพยายามหาทางตลกเอาชีวิตรอดนะท่าน ท่าทางจะได้ผลเสียด้วยสิข้าไม่กินเจ้าหรอกเจ้ากล้าหาญมากที่ว่ายมาประจันหน้ากับข้าแบบนี้เจ้าปลาจิ๋วเอาล่ะปลาใหญ่กินปลาเล็กมันเป็นสำนวนแต่ข้าว่าต้องเป็นสำนวนที่มาจากความจริงจริงไหมท่านนั่นก็จริงไหนว่าจะไม่กินข้าไง เอาก็เจ้าถามเองไม่ถามแล้วไม่ต้องการคำตอบแล้วเจ้าอย่ากังวลข้ากินอิ่มมาแล้วก่อนมาเจอเจ้าว้าวนี่แหละที่ข้าอยากได้ยินเอาเข้าจริงๆข้าก็ด้อยประสบการณ์จริงๆนั่นแหละเพราะเพิ่งเกิดก็เลยไม่รู้ว่าทำไมปลาใหญ่ต้องกินปลาเล็กไหนบอกไม่อยากรู้นี่เพราะข้าเมตตาเจ้าหรอกนะเอาล่ะจะบอกให้โลกใบนี้ไม่ว่าจะบนบกใต้น้ำใครมีอำนาจกว่าก็จะข่มใครก็ตามที่มีอำนาจน้อยกว่า
หรือไม่มีอำนาจไงล่ะมันเป็นธรรมดาของโลกคนกินสัตว์อย่างไก่ปลาหมูแล้วเจ้ากินอะไรล่ะก็พวกตะไคร่น้ำจุลินทรีย์หรือบางทีก็ลูกของตัวอะไรที่เล็กกว่าเข้าใจหรือยังล่ะจริงหรือเปล่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่เห็นต้องยอมรับธรรมดาปลาตัวใหญ่จะต้องกินต้องข่มเหงปลาตัวเล็กเอ๊ะแต่ท่านก็ไม่ได้ข่มเหงค่ะนั่นก็เป็นความจริงข้าอาจจะตัวเล็กแต่ใจนั้นกว้างใหญ่ข้ามั่นใจสุดขอบทะเลขอบฟ้าท่านอาจจะตัวโตยิ่งใหญ่มะหึมาแต่เทียบกับมหาสมุทรเล็กกว่าท่านตัวเล็กเราต่างอยู่ร่วมกันท่านและข้าในมหาสมุทรจริงหรือเปล่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่เห็นต้องยอมรับธรรมดาธรรมดาปลาตัวเล็กปลาตัวใหญ่จริงหรือไม่จริงอาจไม่ใช่เรื่องสำคัญแตกต่างกันหรือไม่เราต่างรู้ดีแต่คือสัมผัสเชื่อมระยะห่างและรู้สึกดีและนี่คือความรักรักที่จะอยู่ร่วมกันสิ่งใดที่เหมือนต่างกันแค่ไหนความรักจะถนอมทุกสิ่งซึ้งดีจังข้าอยู่บนโลกนี้มาตั้ง70ปีแล้วก็ไม่เคยที่จะอยากมีมิตรภาพให้ปลาเล็กๆอย่างเจ้าเลยนะนี่เป็นครั้งแรกจริงๆเป็นความรู้สึกที่ดีเลยล่ะการได้พบเจอเจ้าปลาน้อยที่กล้าหาญกล้าเผชิญหน้ากับข้านั่นอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้ข้าหยุดมองเจ้าด้วยก็ได้เพราะหากเจ้าตกใจว่ายหนีข้าอาจจะเห็นความกลัวในตัวเจ้าเมื่อเห็นความกลัวในตัวเจ้าข้าก็จะรู้สึกเหนือกว่าและกินเจ้าเป็นปกติก็ได้เหมือนวิถีทางที่เคยเป็นมานั่นยังไงความกล้าเหรอท่านความกล้าคืออะไรความกล้าหาญคือเธอพบเจอสิ่งใดไม่หวั่นไหวความกลัวไม่เกาะกุมใจกล้าเผชิญข้าเพียงมีใจมองเห็นความกลัวหัวใจที่กล้าเผชิญจนความกลัวไม่อาจทำร้ายภายในนั่นแหละคือใจที่กล้าหาญหัวใจที่กล้าเผชิญจนความกลัวไม่อาจทำร้ายภายในนั่นแหละคือใจที่กล้าหาญสิ่งที่เธอได้เจอได้รู้ดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่อาจแค่เพียงเรื่องของใจที่ไหววันเจอได้รู้พบเจอสิ่งใดเรื่องใหญ่อาจแค่เพียงเรื่องของใจกล้าเผชิญนี่คือความเข้มแข็งที่แท้ไม่มีแม้ใครจะทำร้ายเราได้เผชิญหน้ากับอันตรายฝ่าไปด้วยใจแท้จริงสำคัญอยู่ที่ข้ามองเห็นความกล้าหาญกล้าเผชิญหน้าในตัวเจ้านั่นแหละที่ทำให้ข้าเคารพในความเป็นเจ้าปลาจิ๋วนี่มันดีจริงๆนะท่านการที่เรามีมิตรภาพให้กันทำให้วิถีปลาเล็กปลาใหญ่นั้นเปลี่ยนไปถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ
ขี่หลังข้าสิข้าจะร้องเพลงไปให้เจ้าได้ฟังพร้อมๆกับพาเจ้าท่องทะเลใหญ่กว้างไกลไปด้วยกันปลาจิ๋วผู้กล้าหาญได้ด้วยเหรอท่านช่างอัศจรรย์ใจจริงๆเลยจำไว้นะเจ้าสร้างความอัศจรรย์นี้ขึ้นด้วยตัวเจ้าเองเลยล่ะเพราะว่าข้ากล้าหาญใช่ไหมถูกต้องเอาล่ะฉันชอบร้องเพลงฉันชอบร้องเพลงก้องกังวานไกลแสนไกลก้องกังวานไกลแสนไกลทะเลยามคลื่นครวญครั่งให้เธอฟังได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่าโดดเดียวใดจะได้คลายโดดเดียวใดจะได้คลายลำพังกลางมหาสมุทรตลอดไปเรื่อยๆที่ไหนมีอาหารข้าก็ไปอุ้ยน้ำเริ่มเย็นแฮะตรงนี้เหมือนเราข้ามเขตมาไกลข้าเคยว่ายไกลแบบต่อเนื่องได้เป็นหมื่นกิโลเลยนะจะบอกให้โอ้ถ้าข้าไม่ได้ขี่หลังท่านมารับรองว่าข้าไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวไกลขนาดนี้แน่เจ้ากลับมาส่งที่เดิมแล้วได้เวลาที่ข้าต้องเดินทางต่อไปท่านอยู่ที่นี่กับข้าไม่ได้หรอธรรมชาติของข้าคือตลอดส่งเสียงร้องเพลงไปเรื่อยๆในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นี้ดังนั้นให้ข้าอยู่กับที่ข้าทนไม่ไหวหรอกอีกอย่างข้าตัวใหญ่ข้าก็ต้องเดินทางไปไกลนั่นแหละ ไม่เอาหน้าอย่าเสียใจจากกันด้วยดีดีกว่าก็ข้าเสียดายมิตรภาพของเรามิตรภาพจะคงอยู่แม้เราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้วเมื่อไหร่ท่านจะกลับมาข้าสัญญาไม่ได้อายุไขเราก็ต่างกันอีกไม่กี่คืนวันเจ้าจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้แต่ข้าต้องทนอยู่ไปอีกนานอย่าให้ข้าต้องอยู่เพื่อดูเจ้าจากไปเพราะสิ้นอายุไขเลยนั่นอาจจะทำให้ท่านเจ็บปวดสินะใช่แต่ความเจ็บปวดก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตข้ารู้ข้าไม่ได้จากไปเพราะกลัวเจ็บปวดมันแค่เป็นวิถีทางชีวิตของข้าไงล่ะแล้วข้าก็รู้ว่าเรามีมิตรภาพที่ดีให้กันเพราะฉะนั้นข้าก็จะไม่กลัวอะไรส่วนหนึ่งของความกล้าหาญนอกจากกล้าเผชิญในทุกสิ่งแล้วคือความอดทนก้าวไปกับสิ่งที่เราอาจจะไม่ชอบไม่อยากได้แต่ก็มีความกล้าประคองใจให้เดินทางไปตราบวันสุดท้ายของชีวิตนะข้าเข้าใจนะความกล้าหาญกล้าเผชิญอดทนก้าวต่อไปขอบคุณมากนะสหายที่ยิ่งใหญ่ของข้าลาก่อนลาด้วยใจอันกล้าหาญและสดใสขอบคุณสำหรับวันดีๆที่มีให้กันข้าไปละฉันชอบร้องเพลงก้องกังวานไกลแสนไกลกล่อมทะเลยามคลื่นครู
แหวกว่ายไปในกระแสห่วงละอองฟองคลื่นสัดเสกทะเลใจความกล้าหาญชอบร้องเพลงพบเจอสิ่งใดThai PBS Podcasts.